วันหนึ่งในปี 1967 เด็กชายวัย 12 ปีทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ เขาเปิดสมุดโทรศัพท์ค้นหาชื่อบิล ฮิวเลตผู้ก่อตั้งบริษัทฮิวเลตแพคการ์ดแล้วโทรหาเขาที่บ้าน สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟ จ็อบส์ ผมอายุ 12 ปี และผมกำลังสร้างเครื่องนับความถี่ ผมต้องการชิ้นส่วนบางอย่างที่บริษัทคุณผลิตครับ 30 นาทีต่อมา สตีฟ จ็อบส์ไม่เพียงแต่ได้ชิ้นส่วนฟรี แต่ยังได้งานพาร์ทไทม์ที่ HP อีกด้วย แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กฉลาด แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล วันนี้ iPhone ที่คุณถืออยู่ iPad ที่คุณใช้งาน การฟังเพลงผ่านสตรีมมิ่งหรือการซื้อของออนไลน์ ทั้งหมดนี้เกิดจากความกล้าคิดแตกต่างของชายคนหนึ่ง ชายที่เริ่มต้นจากเด็กกำพร้าไร้ทิศทางและเกือบทำลายทุกสิ่งที่เขาสร้างมา สตีฟ จ็อบส์เกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 1955 ถูกรับเลี้ยงในหุบเขาซิลิคอนวัลเลย์ แต่ความเป็นลูกบุญธรรมไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพลังที่จะเปลี่ยนโลก ครั้งหนึ่งเพื่อนบ้านเด็กๆพูดกับเขาอย่างโหดร้ายว่านั่นหมายความว่าพ่อแม่แท้จริงของเธอไม่ต้องการเธอเลยทิ้งเธอไปสตีฟวิ่งกลับบ้านน้ำตาไหลเต็มหน้าแต่สิ่งที่พ่อแม่บุญธรรมบอกเขาในวันนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเราเลือกเธอมาโดยเฉพาะพ่อกับแม่พูดแบบนั้นและพูดช้าๆให้ลูกฟังเราเน้นทุกคำของประโยคนั้นจากวันนั้นสตีฟ จ็อบส์รู้ว่าเขาพิเศษไม่ใช่เพราะความสามารถแต่เพราะเขาถูกเลือกและคนที่ถูกเลือกต้องทำสิ่งที่ไม่เหมือนใครในโรงรถของบ้านที่ลอสอัลโตสพ่อของเขาพอล จ็อบส์กำลังสอนบทเรียนที่เปลี่ยนอนาคตของ Apple ด้านหลังของรั้วหรือหลังตู้ลิ้นชักก็ควรสวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเพราะเราใส่ใจในงานฝีมือสตีฟมองพ่อทำงานเขาใส่ใจแม้กระทั่งรายละเอียดที่ไม่มีใครเห็นเขารักการทำงานให้ถูกต้องแม้กระทั่งชิ้นส่วนที่คุณมองไม่เห็นตอนนั้นสตีฟยังไม่รู้ว่าบทเรียนจากโรงรถแห่งนี้จะกลายเป็นหัวใจของการออกแบบ Apple บทเรียนที่จะสร้าง iPhone iPad และทุกสิ่งที่เปลี่ยนโลกการใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นคือจุดเริ่มต้นของการคิดแตกต่างแต่เพื่อไปถึงจุดนั้นสตีฟ จ็อบส์ต้องผ่านความล้มเหลวการถูกหักหลังและการค้นพบตัวเองเขาต้องเรียนรู้ว่าความกล้าโทรหาบิล ฮิวเลตตอนอายุ 12 ปีเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพราะการเปลี่ยนโลกจริงๆต้องใช้มากกว่าความกล้ามันต้องใช้วิธีคิดที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงการเดินทางจากเด็กชายที่โทรหาผู้บริหารใหญ่ไปสู่ชายที่สร้างบริษัทมูลค่าสูงที่สุดในโลกไม่ใช่เรื่องของโชคไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่มันคือวิธีคิดที่ท้าทายทุกสิ่งที่คนอื่นยอมรับที่มองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นปัญหาที่เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีคิดคนสำเร็จ
ซีรีส์ที่จะเปิดเผยความลับของสตีฟ จ็อบส์และบทเรียนที่คุณสามารถนำไปใช้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ เพราะการคิดแตกต่างไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือทักษะที่ทุกคนเรียนรู้ได้ หลายคนคิดว่าความสำเร็จมาจากการเรียนจบจากมหาวิทยาลัยดังหรือการเดินตามเส้นทางที่สังคมวางไว้ แต่สตีฟ จ็อบส์กลับสอนเราสิ่งที่ตรงกันข้าม บางครั้งการไม่ทำตามกฎอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความยิ่งใหญ่ ปี 1972 สตีฟ จ็อบส์เข้าเรียนที่ Reed College ในออริกอนมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีค่าเทอมแพงมาก 6 เดือนต่อมา เขาตัดสินใจทำสิ่งที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่คงหัวใจวาย เขาลาออกจากมหาวิทยาลัย แต่นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้แบบใหม่ จ็อบส์เคยพูดว่า นาทีที่ผมออกจากมหาวิทยาลัย ผมหยุดเรียนวิชาบังคับที่ไม่สนใจ แล้วเริ่มเข้าฟังวิชาที่ดูน่าสนใจแทน เขายังใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยต่ออีก 18 เดือน นอนพื้นห้องเพื่อน เก็บขวดโค้กขายเป็นค่าอาหาร เดินข้าม7 ไมล์ทุกวันอาทิตย์เพื่อไปกินข้าวฟรีที่วัดกฤษณะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เขาได้อิสระในการเลือกเรียน และนั่นเปลี่ยนทุกอย่าง ลองคิดดูสิ เหมือนคนไทยบางคนที่ลาออกจากงานเงินเดือนดี เพื่อไปเรียนทำขนมที่ตัวเองรัก ครอบครัวอาจไม่เข้าใจ แต่ในที่สุด เขาอาจกลายเป็นเชฟชื่อดัง หรือเจ้าของเบเกอรี่ที่ประสบความสำเร็จ จ็อบส์ทำแบบเดียวกัน เขาเลือกเรียนสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง และวันหนึ่ง เขาก็เจอคลาสที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เทคโนโลยีของโลก คลาส Calligraphy ของศาสตราจารย์ลอยด์ เรโนลด์ส์ จ็อบส์เคยเล่าว่า Reed College ตอนนั้นมีการสอน Calligraphy ที่ดีที่สุดในประเทศ ผมได้เรียนเรื่องฟอนต์เซริฟและ sans serif เรื่องช่องว่างระหว่างตัวอักษร และสิ่งที่ทำให้ typography ยิ่งใหญ่ มันสวยงาม มีประวัติศาสตร์ เป็นศิลปะอันละเอียดอ่อนที่วิทยาศาสตร์จับต้องไม่ได้ ตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าการเรียนเขียนตัวอักษรสวยๆจะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำ แต่ 10 ปีต่อมา เขาพูดว่า Mac เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มี typography ที่สวยงาม ถ้าผมไม่เคยเรียนคลาสนั้น Mac ก็คงไม่มีฟอนต์หลากหลาย นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ Desktop Publishing ที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมการพิมพ์ไปตลอดกาล เหมือนศิลปินถวันดัชนีที่เรียนจิตรกรรมไทยโบราณแล้วผสมผสานกับศิลปะร่วมสมัย หรือเชฟกากันอานันต์ที่นำเทคนิค Molecular Gastronomy มาใช้กับอาหารอินเดีย พวกเขาเชื่อมต่อสิ่งที่ดูไม่เกี่ยวข้องแล้วสร้างบางสิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจาก Reed College จ็อบส์ตัดสินใจเดินทางไปอินเดียเพื่อแสวงหาความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ อายุเพียง 19 ปี เขาใช้เงินออมทั้งหมดเดินทางไปอาชรอมของนิมคาโรลีบาบา ผลลัพธ์คือ เขาป่วยเป็นบิด โกนหัวล้าน แล้วกลับมาพร้อมชุดแบบอินเดีย ฟังดูเหมือนเสียเวลาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วการเดินทางครั้งนั้นทำให้เขาเข้าใจแนวคิดพุทธเรื่องอนิจจังและการไม่ยึดติด แนวคิดที่ต่อมากลายเป็นหัวใจของการออกแบบ Apple การไม่ยึดติด คือการกล้าทิ้งของเดิมเพื่อสร้างของใหม่ที่ดีกว่า การเรียนรู้แบบนี้ไม่อยู่ในตำรา มันอยู่ในชีวิต อยู่ในการเลือกทางที่ต่างออกไป จ็อบส์เคยพูดไว้ คุณไม่สามารถเชื่อมต่อจุดต่างๆโดยมองไปข้างหน้า คุณจะเชื่อมต่อได้ก็ต่อเมื่อมองย้อนกลับ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวการเรียนรู้สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ เพราะวันหนึ่งมันอาจกลายเป็นกุญแจสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณก็ได้ หลายคนคิดว่าความสำเร็จคือเส้นตรงที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่สตีฟ จ็อบส์จะสอนเราว่า
บางครั้งการถูกเตะออกจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงก่อนจะเป็น Apple Jobs และ Wozniak เริ่มต้นด้วยธุรกิจที่ผิดกฎหมาย Blue Boxes อุปกรณ์แฮกระบบโทรศัพท์ที่ทำให้โทรถางไกลได้ฟรี Wozniak สร้าง Jobs ขายราคา$150ต่อเครื่อง Jobs เคยพูดไว้ว่าหากไม่มี Blue Boxes ของ Wozniak ก็ไม่มี Apple ทำไม เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นพลังของการนำเทคโนโลยีไปสู่ตลาดจริง 1 เมษายน 1976 ในโรงรถของครอบครัว Jobs ที่ Los Altos 3 หนุ่ม Steve Jobs Steve Wozniak และโรนัลด์ เวนร่วมกันก่อตั้ง Apple Computer Company ทุนเริ่มต้น Jobs ขายรถ Volkswagen ได้ $1,500 Wozniak ขายเครื่องคิดเลข HP 65ได้$500 รวม$2,000 เพื่อเปลี่ยนโลกคำสั่งซื้อแรก50เครื่อง Apple One จาก Paul Terrell เจ้าของร้าน Bike Shop ราคา$500ต่อเครื่องรวมเป็น$25,000 แต่มีเงื่อนไขต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่ประกอบเสร็จแล้วไม่ใช่แค่ชุดคิด Jobs จึงโน้มน้าวเพื่อนๆและครอบครัวมาช่วย30วันทำงานไม่หยุดและส่งมอบตรงเวลาในปี 1977 Apple II เปิดตัวประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามยอดขายจาก $7.8 ล้านในปี 1978 พุ่งขึ้นเป็น$117 ล้านในปี 1980 12 ธันวาคม 1980 Apple เข้าตลาดหุ้นวันแรกมูลค่าบริษัท 1.2 พันล้านJobs กลายเป็นเศรษฐีอายุเพียง 25 ปีมีทรัพย์สิน$256 ล้านแต่ความสำเร็จมากเกินไปก็เปลี่ยนคนได้สมาชิกบอร์ดของ Apple เคยพูดว่าตอนนั้นเขาควบคุมไม่ได้เขามีไอเดียในหัวและไม่แคร์ว่าใครจะคิดยังไง Jobs เชิญจอห์น สคาวลีจาก PepsiCo มาเป็น CEO ของ Apple ด้วยคำพูดที่โด่งดังคุณอยากใช้ชีวิตที่เหลือขายน้ำหวานหรืออยากมีโอกาสเปลี่ยนโลกในปี 1985 ความขัดแย้งระหว่าง Jobs และ Scully ถึงจุดสูงสุดบอร์ดต้องเลือกข้างและพวกเขาเลือก Scully Jobs ถูกถอดออกจากทีม Macintosh โปรเจกต์ที่เขารักที่สุด 17 กันยายน 1985 Steve Jobs ลาออกจาก Apple บริษัทที่เขาก่อตั้งกลายเป็นที่ที่เขาอยู่ไม่ได้ Jobs เล่าย้อนถึงช่วงเวลานั้นว่ามันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าต่อหน้าสาธารณชนความฝันของผมพังทลายและผมคิดจะหนีออกจากซิลิคอนวัลเลย์แต่แล้วเขาค้นพบสิ่งสำคัญผมยังรักในสิ่งที่ผมทำแม้จะผิดหวังใน Apple แต่ความหลงไหลในงานยังไม่เปลี่ยนไป Jobs พูดชัดเจนว่าการถูกไล่ออกจาก Apple เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับผมเพราะอะไรเพราะภาระของความสำเร็จถูกแทนที่ด้วยอิสระของการเป็นมือใหม่อีกครั้งมันปลดปล่อยผมเข้าสู่ช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตนี่คือบทเรียนสำคัญของการคิดแตกต่างความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีกว่าเมื่อเราถูกปฏิเสธจากเส้นทางหนึ่งบางทีมันอาจกำลังพาเราไปสู่เส้นทางที่ใช่กว่าเมื่อเราสูญเสียอำนาจบางทีเราอาจได้กลับมาเจอกับความหิวโหยอีกครั้งเมื่อเราถูกทำลายบางทีมันคือโอกาสในการสร้างใหม่ด้วยประสบการณ์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมหลังจากออกจาก Apple Jobs ไม่ได้นั่งเศร้าเขาก่อตั้ง Next ซื้อ Pixar และเรียนรู้บทเรียนที่ทำให้เขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมการถูกไล่ออกจาก Apple ไม่ได้จบการเดินทางของเขาแต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่บทที่พิสูจน์ว่าบางครั้งเราต้องสูญเสียทุกอย่างก่อนถึงจะรู้ว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดความล้มเหลวไม่ได้กำหนดตัวเราแต่วิธีที่เราตอบสนองต่อมันต่างหากที่จะกำหนดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนหลังถูกไล่ออกจาก Apple ในปี 1985 หลายคนคิดว่า Jobs จบแล้ว แต่ 12 ปีหลังจากนั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่หล่อล้อมเขาให้กลับมาแกร่งกว่าเดิม เขาใช้เงิน$7 ล้านก่อตั้งบริษัท Next คอมพิวเตอร์ Next ราคาสูง
ยอดขายไม่เข้าเป้า แต่ซอฟต์แวร์ Next Step กลับกลายเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของ Apple ในอนาคต ขณะเดียวกัน Jobs ใช้เงิน$10 ล้านซื้อแผนกกราฟิกจาก Lucasfilm และเปลี่ยนชื่อเป็น Pixar จากแผนขายฮาร์ดแวร์กลายเป็นสตูดิโอแอนิเมชันที่เปิดตัว Toy Story ภาพยนตร์ 3D เรื่องแรกของโลก ที่ Pixar Jobs เรียนรู้คุณค่าของการฟัง การรับฟังความเห็นที่หลากหลาย และความสำคัญของการเล่าเรื่อง จากเดิมที่เคยสั่ง เขากลายเป็นผู้นำที่เปิดรับ 12 ปีนั้น Jobs เรียนรู้ว่า นวัตกรรมใช้เวลา ความคิดดีๆ มาจากทุกคน และเทคโนโลยีต้องเชื่อมต่อกับหัวใจคน เมื่อถึงปี 1997 Jobs ไม่ใช่ชายคนเดิมที่เคยถูกไล่ออก เขากลับมาพร้อมประสบการณ์และบทเรียนที่จะเปลี่ยน Apple ไปตลอดกาล ปี 1997 Apple กำลังตายช้าๆ เงินสดในบัญชีเหลือใช้ได้แค่ 90 วัน ขาดทุนกว่า 1,400 ล้านเหรียญดอลลาร์ หุ้นตกลงถึง 80%นักข่าวเรียก Apple ว่าซากศพทางเทคโนโลยี แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น Apple ซื้อบริษัท Next ในราคา 429 ล้านเหรียญดอลลาร์ Steve Jobs กลับบ้านแล้ว เขากลับมาในฐานะ Interim CEO และเริ่มลงมือแบบไม่ไว้หน้าใคร เขานำหลักคิดง่ายๆจาก Business 101 มาใช้ แต่ใช้แบบไม่ปราณี เขาตัดสายผลิตภัณฑ์ 70% เหลือไว้แค่ 4 ผลิตภัณฑ์หลัก ยกเลิกโปรเจกต์ที่ไม่จำเป็น ปลดพนักงานกว่า 3,000 คน และสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อ เขาโน้มน้าวให้ Microsoft ลงทุนใน Apple ถึง 150 ล้านเหรียญดอลลาร์ ผลลัพธ์คือจากบริษัทที่ขาดทุนกว่า 1,000 ล้านกลายเป็นกำไร 309 ล้านเหรียญในเวลาแค่ 1 ปี แต่สิ่งที่เปลี่ยน Apple จริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลข มันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มองเห็นได้ชัดเจน แคมเปญที่เปลี่ยนวิธีคิดของทั้งบริษัท ตอนนั้นทีมการตลาดเสนอคำว่า We're back แต่ Jobs ปฏิเสธทันที เขาบอกว่าโง่สิ้นดี เพราะเรายังไม่ได้กลับมา แล้วเขาเสนอคำ2 คำที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง Think different แคมเปญ Think different ไม่ได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ มันพูดถึงผู้คนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คาร์ดีมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์จอห์นเลนนอนนี่คือเพื่อคนบ้าๆคนพิลึกคนกบฏคนสร้างปัญหาเพราะคนที่บ้าพอที่จะเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้คือคนที่ทำมันได้จริงๆเหมือนกับเจริญโภคภัณฑ์ในยุค 90 ที่เกือบจะล้มละลายแต่ธนินทร์ เจียรวานนท์ไม่ได้หลบหนีเขากลับมาด้วยการคิดใหม่จากบริษัทเกษตรเป็น Two Corporation แล้วขยายกลุ่มเป็น CP Group ที่ครอบคลุมทุกบริษัทหรือ Central Group ที่เริ่มจากร้านขายผ้าเล็กๆเป็นจักรวรรดิรีเทลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Think different ไม่ใช่แค่สโลแกนมันคือปรัชญามันคือการท้าทายสิ่งที่ทุกคนยอมรับมันคือการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองเป็นปัญหามันคือการสร้างบางสิ่งที่คนยังไม่รู้ว่าเขาต้องการแคมเปญ Think Different ไม่เพียงแค่ช่วยให้ Apple รอดแต่มันสร้างเวทีสำหรับสิ่งที่จะตามมา iMac 1998 เปิดตัวพร้อมดีไซน์ที่สดใสเปลี่ยนคอมพิวเตอร์จากกล่องหน้าเบื่อเป็นแฟชั่นบนโต๊ะทำงานแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นการกลับมาของ Steve Jobs ไม่ใช่แค่การกลับมาของคนคนหนึ่งแต่มันคือการกลับมาของแนวคิดว่าเทคโนโลยีต้องสวยงามใช้งานง่ายและสะเทือนใจแนวคิดว่าความแตกต่างไม่ใช่ข้อเสียแต่มันคือจุดแข็งแนวคิดว่าคนที่เปลี่ยนโลกได้คือคนที่กล้าคิดต่าง Think different ไม่ใช่แค่การโฆษณาแต่มันคือการประกาศสงครามกับโลกเก่าและการต่อสู้นี้จะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราทุกคนไปตลอดกาลปี 2001 ในขณะที่โลกกำลังฟื้นตัวจากวิกฤต .com Steve Jobs เดินขึ้นเวทีพร้อมกล่องเล็กๆในมือ
วัน I have นี้ one right here in my pocket. Apple my friend. จะปฏิวัติอุตสาหกรรมเพลง There it is, right there. และเขาก็เปิดกล่อง เอาสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างออกมา iPod 1,000 เพลงอยู่ในกระเป๋าคุณ แต่ iPod ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ในขณะที่ MP3 player อื่นๆ โอ้อวดเรื่องสเปค Jobs กลับถามคำถามที่แตกต่างออกไป ประสบการณ์ของลูกค้าเป็นยังไง จอห์น รูบินสตีนค้นพบฮาร์ดไดรฟ์ 1.8 นิ้วของโคชิบ้า เล็กจิ๋วแต่เก็บเพลงได้ 5 จิกะไบต์ สิ่งที่ทำให้ iPod โดดเด่นไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือ Strong View ที่ใช้ง่ายและการออกแบบที่สวยงาม iPod ขายได้ 1 ล้านเครื่องในเวลาเพียง 74 วัน และมันเปลี่ยนอุตสาหกรรมเพลงไปตลอดกาล แต่การปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาในปี 2007 9 มกราคม 2007 Jobs ขึ้นเวที Macworld แล้วเขาก็พูดคำที่ทุกคนจดจำได้ไม่ลืม วันนี้ Apple จะคิดค้นโทรศัพท์ใหม่ จากนั้นเขาหยิบ iPhone ออกมา 3 ผลิตภัณฑ์ในหนึ่งเดียว คือ iPod หน้าจอกว้าง โทรศัพท์มือถือปฏิวัติ และอุปกรณ์สื่อสารอินเทอร์เน็ตที่แปลกใหม่ เหมือนกับ SCG ที่เปลี่ยนจากโรงงานซีเมนต์กลายเป็นผู้นำเทคโนโลยีวัสดุก่อสร้างในเอเชีย หรือ PTT ที่พัฒนาจากบริษัทน้ำมัน กลายเป็นผู้นำพลังงานทางเลือกและเคมีภัณฑ์ พวกเขาไม่ได้แค่ปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิม แต่คิดใหม่ทั้งอุตสาหกรรม iPhone ไม่ได้แค่เป็นโทรศัพท์ที่ดีกว่า มันเปลี่ยนนิยามของคำว่าโทรศัพท์ Multi-touch interface App Store กล้องคุณภาพสูง iPhone ขายได้ 1 ล้านเครื่องใน 74 วัน และสร้าง Ecosystem มูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ผ่าน App Store มันเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสาร ทำงาน บันเทิง และใช้ชีวิต ปี 2010 Jobs เปิดตัว iPad มากมายพูดว่า แค่อุปกรณ์ iPhone ขนาดใหญ่ แต่สำหรับ Jobs มันคือหมวดหมู่ที่ 3 ระหว่างแล็ปท็อปกับสมาร์ทโฟน iPad ขายได้ 300,000 เครื่องในวันแรก 1 ล้านเครื่องใน 28 วัน และ 25 ล้านเครื่องในปีแรก มันสร้างตลาดแท็บเล็ตที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ ความลับของสตีฟ จ็อบส์ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี มันคือวิธีคิด เขาไม่ได้ถามว่าเราทำอะไรได้ เขาถามว่าผู้คนต้องการอะไรจริงๆ แม้พวกเขายังไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ เขาคิดใหม่ทั้งประสบการณ์ iPod iPhone iPad 3 ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกในระยะเวลาเพียง 10 ปี แต่สิ่งที่สำคัญกว่าผลิตภัณฑ์คือหลักการ การใส่ใจในรายละเอียด การออกแบบเพื่อมนุษย์ การทำให้เทคโนโลยีซับซ้อนกลายเป็นสิ่งที่ใช้งานง่าย Jobs ไม่ได้แค่สร้างผลิตภัณฑ์ เขาสร้างประสบการณ์ และนี่คือบทเรียนสำคัญ นวัตกรรมที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยี แต่มันเกิดจากการเข้าใจคน และการคิดแตกต่าง มันเกิดจากความกล้าที่จะสร้างสิ่งที่โลกยังไม่รู้ว่าต้องการ แต่เมื่อได้เห็นแล้วจะใช้ชีวิตไม่ได้หากปราศจากมัน จากเด็กชายที่โทรหาบิล ฮิวเลตสู่ชายที่สร้างบริษัทมูลค่าสูงสุดในโลก การเดินทางของสตีฟ จ็อบส์พิสูจน์ว่าการคิดแตกต่างไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือทักษะที่คุณก็เรียนรู้และนำไปใช้ได้ทุกวัน หลักการที่ 1 เริ่มจากปัญหาจริง อย่าถามว่าฉันทำอะไรได้ แต่ให้ถามว่าคนรอบตัวฉันปวดหัวเรื่องอะไร เหมือนคุณที่เห็นเพื่อนร่วมงานทำรายงานซ้ำๆทุกสัปดาห์ แล้วคุณสร้าง Excel Template ที่ช่วยประหยัดเวลาทุกคนได้ 2 ชั่วโมง นั่นแหละคือการคิดต่างในชีวิตจริง หลักการที่ 2 เชื่อมต่อสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง Jobs เอาคลาส Calligraphy มาใส่ในคอมพิวเตอร์ คุณล่ะ ทักษะการทำขนม บวกกับความรู้ด้านดิจิทัลมาร์เก็ตติ้ง
เท่ากับธุรกิจขายขนมออนไลน์ ประสบการณ์ Customer Service ความชอบเขียน เท่ากับคอนเทนต์ที่คุณอ่านแล้วรู้สึกว่าเข้าใจ ทุกประสบการณ์ในชีวิตคุณคือชิ้นส่วนของนวัตกรรมในวันข้างหน้า หลักการที่ 3 ใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม Jobs ใส่ใจแม้แต่ด้านในของคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีใครมองเห็น ในงานของคุณก็เหมือนกัน เขียนอีเมลให้ชัดเจน ออกแบบ PowerPoint ให้น่าอ่าน ตอบไลน์อย่างรวดเร็วและเป็นมิตร รายละเอียดเล็กๆ พวกนี้จะสร้างความแตกต่างใหญ่ในอาชีพของคุณ หลักการที่ 4 ล้มแล้วลุก แข็งแกร่งกว่าเดิม Jobs ถูกไล่ออกจาก Apple แต่เขากลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม โปรเจกต์ที่คุณทำแล้วล้ม นั่นแหละคือข้อมูลทองคำสำหรับโปรเจกต์ต่อไป งานที่คุณถูกปฏิเสธ บางทีมันก็แค่ทางเบี่ยงที่พาคุณไปเจองานที่เหมาะกว่า เพราะความล้มเหลวไม่ได้กำหนดคุณ แต่วิธีที่คุณตอบสนองต่างหากที่กำหนดว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน การบ้านสำหรับคุณ วันนี้ลองมองหาปัญหาเล็กๆในที่ทำงาน แล้วคิดวิธีแก้แบบไม่เหมือนเดิม สัปดาห์นี้ลองเชื่อมทักษะ2 อย่างที่คุณมี เพื่อสร้างบางสิ่งที่ไม่เคยลองมาก่อน เดือนนี้ใส่ใจในรายละเอียดที่ทุกคนมองข้าม แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าคุณเองก็คิดต่างได้ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ว่า คนที่บ้าพอที่คิดว่าพวกเขาเปลี่ยนโลกได้ คือคนที่ทำได้จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก แต่คุณสามารถเปลี่ยนวันนี้ของคุณได้ เปลี่ยนสัปดาห์นี้ของคุณได้ เปลี่ยนปีนี้ของคุณได้ เพราะการคิดแตกต่างเริ่มจากการตัดสินใจลงมือทำวันนี้ ถ้าเนื้อหานี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้คุณ กดไลค์เพื่อให้กำลังใจทีมเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามวิธีคิดคนสำเร็จ เพราะความสำเร็จของคุณอาจเริ่มต้นจากแค่ความคิดที่แตกต่าง